สวัสดีครับคุณผู้ชมมันก็มีคุณนายสมัยกับคุณนายสมรเขาเป็นเพื่อนบ้านกันนะคุณนายสมัยเขาก็พูดกับคุณนายสมรไปว่านี่เธอรู้ไหมช่วงเนี้ยฉันหงุดหงิดมากเลยอารมณ์เสียกับสามีฉันเหลือเกินเลยฉันจะไปไหนกับสามีทุกครั้งเนี่ยฉันต้องอายผู้คนตลอดเวลาเขานี่ไม่รู้เป็นโรคจิตหรือเป็นอะไรลืมรูดซิปประจำไปไหนมาไหนก็ลืมรูดซิปจนฉันไม่อยากออกไปไหนแล้วเมื่อวานนี่โชคดีหน่อยที่เขาไม่ได้ทำให้ฉันขายหน้าคุณนายสมรก็เลยถามคุณนายสมัยไปว่าอ๋อเขากลับมารูดซิปกางเกงแล้วเหรอคุณนายสมัยก็ตอบคุณนายสมรไปว่าเปล่าหรอกเขาหันมาใส่กระโปรงแทนน่ะประเดี๋ยว